เช้าวันเสาร์เนี่ยอากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่งมีแสงแดดส่องสว่างแต่ยังคงอยู่ในช่วงพายุฝนที่ทำให้มีเมฆบางๆลอยอยู่เหนือขอบฟ้าและดูทีท่าเหมือนกำลังจะก่อตัวเป็นพายุฝนขึ้นในอีกไม่ช้าถึงกระนั้นความต้องการที่อยากจะออกไปกางเต็นท์ก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยเพียงแต่ทริปเนี่ยขอเลี่ยงที่จะออกไปกางเต็นท์ริมลำธารไว้ก่อนเพราะมีความเสี่ยงจากน้ำป่าที่อาจจะไหลลงมาได้ในช่วงนี้การเลือกที่ตั้งแคมป์ริมทะเลสาบที่มองเห็นวิวภูเขาตกกระทบเงาลงบนผืนน้ำก็ไม่เลวนะอีกทั้งอาจจะได้เห็นหมอกบางๆลอยอยู่บนยอดเขาหลังฝนตกอีกด้วยและที่เขาจุกเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีมีทะเลสาบกว้างใหญ่ที่มองเห็นวิวภูเขาสูงอย่างเขาชะเมามีลานกางเต็นท์มากมายรายล้อมทะเลสาบแห่งเนี้ยและมีอยู่ลานหนึ่งที่จะมองเห็นวิวภูเขาชะเมาได้อย่างชัดเจนนั่นคือลานกางเต็นท์เขาจุกฟาร์มสามหนุ่มที่ริมทะเลสาบช่วงเวลากลางวันท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกที่เคลื่อนตัวอย่างไม่แน่นอนดวงอาทิตย์ยังคงส่องแสงแต่แสงที่ผ่านพ้นเมฆที่ถูกปกคลุมทำให้เกิดบรรยากาศที่แปลกใหม่และน่าสนใจความสว่างจากแสงอาทิตย์ไม่ได้ทำให้ทะเลสาบดูสว่างจ้าแต่มันทำให้เกิดการสะท้อนสีสันที่แตกต่างออกไปจากเดิมในขณะที่ผมกำลังกางเต็นท์อยู่ริมทะเลสาบเหงื่อก็ไหลซึมจากหน้าผากและหลังมือรู้สึกได้ถึงความร้อนที่กดดันอยู่ตลอดเวลาการเคลื่อนไหวเพื่อจัดการกับเต็นท์กลายเป็นภารกิจที่ท้าทายขอบเขตของความร้อนทำให้การกางเต็นท์เนี่ยดูเหมือนจะใช้เวลานานกว่าปกติทุกๆการยืดตัวหรือการเคลื่อนย้ายสิ่งของทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกถึงความร้อนที่ถูกสะสมเจ้านกกาน้ำบินลงมาที่ริมทะเลสาบมันหันหัวไปมาเหมือนให้แน่ใจว่ารอบๆตัวนั้นดูปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มจ้องหาอาหารที่อยู่ตรงหน้าอย่างใจเย็นเสียงของลมที่พัดผ่านริมทะเลสาบมีทั้งความเย็นและความอบอุ่นปะทะกันไปส่วนคลื่นน้ำที่กระทบฝั่งยังคงสร้างบรรยากาศที่สงบแต่ความร้อนที่แผ่กระจายไปทั่วทำให้ทุกสิ่งดูเหมือนจะถูกห่อหุ้มไปด้วยความรู้สึกของความร้อนที่ไม่สามารถหลีกหนีได้เขาชะเมายังคงตั้งอยู่ในระยะไกลมองดูเหมือนว่าเป็นผู้พิทักษ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ฝนอาจเป็นแขกที่ไม่ได้คาดคิดแต่ความงามของภูเขาและทะเลสาบทำให้รู้สึกถึงทุกสิ่งรอบตัวมีความหมายและเป็นส่วนหนึ่งของความสมดุลที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่ผมยังใช้เวลาไปกับการจัดโต๊ะและอุปกรณ์ท้องฟ้าโดยรอบก็เริ่มมีเมฆก่อตัวขึ้นดูเหมือนจะบ่งบอกถึงการมาของฝนการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์เข้าไปในเต็นท์นั้นดูเหมือนจะเป็นงานที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนเพื่อให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนในที่ปลอดภัยจากฝนที่อาจจะมาเยือนในไม่ช้าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นฝนมักจะตกอยู่ใกล้ๆภูเขาก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวขยายวงกว้างออกไปฉะนั้นเรายังพอมีเวลาที่จะจัดโต๊ะและนั่งพักจิบน้ำเย็นๆอยู่ตรงนี้ได้และก็ยังเฝ้าสังเกตดูท้องฟ้าไปเรื่อยๆถ้ามีทีท่าไม่ดีก็คงต้องย้ายทันทีความร้อนอบอ้าวความเหนื่อยล้าจากการกางเต็นท์และจัดอุปกรณ์ทำให้ผมต้องหยุดพักสักครู่ขอบเสื้อผ้าที่ติดกับผิวเริ่มชุ่มโชกจากความร้อนของแสงแดดที่ยังคงส่องผ่านเมฆหนาทึบลงมาได้บ้างแต่การได้หยุดพักและดื่มน้ำเย็นๆก็จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายได้บ้างเสียงของธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าสร้างความรู้สึกถึงความเชื่อมโยงของโลกใบนี้เมฆที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่เหนือทะเลสาบและภูเขาชะเมาให้ความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถควบคุมได้แต่กลับทำให้ช่วงเวลานี้มีความงดงามและความรู้สึกที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหนหวังว่าอีกไม่นานฝนจะไม่ตกเร็วเกินไปนะจะได้พาไปชมบรรยากาศวิวสวยๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจากมุมสูง
ท้องฟ้าที่ยังแปรปรวนอยู่ทำให้บรรยากาศรอบๆดูไม่แน่นอนเสียงของสายลมพัดผ่านมาพร้อมกับกลุ่มเมฆที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วราวกับเข็มนาฬิกาที่เดินไปข้างหน้าโดยไม่หยุดนิ่งทำเอาผมต้องย้ายโต๊ะและอุปกรณ์เข้ามาในเต็นท์แต่ดูเหมือนว่าฟ้านำพากลุ่มเมฆมาแค่จะกลั่นแกล้งเท่านั้นเพราะตอนเนี้ยมันกลับมาดูสดใสอีกครั้งความร้อนที่สะสมในร่างกายผมตอนนี้ถึงขีดที่ต้องนั่งพักและเติมน้ำเย็นช่วยระบายมันออกไปธรรมชาติเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและหลากหลายเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออย่างไม่สามารถคาดเดาได้ลองนึกถึงภาพแม่น้ำที่เคยไหลช้าอาจกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวกรากได้ในพริบตาโลกธรรมชาติไม่ได้มีแค่ความงามและความสงบเพียงอย่างเดียวแต่ยังเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหยุดนิ่งการที่ธรรมชาติไม่แน่นอนนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และปรับตัวให้ทันซึ่งอาจจะเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าความมั่นคงที่แท้จริงอาจไม่ได้มาจากการควบคุมทุกสิ่งแต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความไม่แน่นอนอย่างสงบและยืดหยุ่นริมทะเลสาบเขาจุกในช่วงหัวค่ำกับบรรยากาศที่ดูอบอวลไปด้วยความสงบท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหนาทึบที่สะท้อนแสงมนๆให้ความรู้สึกเหมือนมีผ้าคลุมมาปกคลุมทั่วท้องฟ้าแสงไฟจากลานกลางเต็นท์อีกฟากฝั่งก็กระจายเป็นจุดประกายสีส้มอ่อนๆที่ดูนวลตาเหมือนดาวที่ร่วงหล่นลงมาใกล้พื้นดินทุกอย่างรอบๆตัวดูเรียบง่ายแต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดึงดูดให้รู้สึกถึงความสงบและความเป็นส่วนตัวบรรยากาศเช่นนี้ทำให้รู้สึกถึงความสุขเล็กๆที่มาพร้อมกับการใช้เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริง
และนี่คือบรรยากาศตอนเช้าหลังจากที่มีฝนตกและลมแรงเมื่อคืนเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสงบและความงดงามที่ปกคลุมไปทั่วทุกมุมมองบริเวณอ่างเก็บน้ำเขาจุกหมอกเบาบางที่ลอยขึ้นจากหุบเขาชะเมากับเรือเล็กที่เริ่มออกไปหาปลาก็ช่วยแต่งแต้มบรรยากาศในยามเช้าให้ดูอบอุ่นผมรู้สึกเหมือนได้หลบหนีจากความวุ่นวายและได้ซึมซับความงดงามที่เรียบง่ายจากธรรมชาติที่คอยปลอบประโลมจิตใจช่วงเวลาเช้าสำหรับผมไม่เพียงแค่เป็นการเริ่มต้นวันใหม่แต่เป็นการเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจที่แท้จริงเช้าวันปกติที่ต้องไปทำงานมักจะเริ่มต้นด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังขึ้นในยามเช้ามืดความรู้สึกแรกที่มักจะมีคือความเหนื่อยล้าจากการตื่นขึ้นและความเร่งรีบที่จะออกจากบ้านให้ทันเวลาการเตรียมตัวในช่วงเช้าอาจเต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียงรถยนต์ที่ดังไปมาข้างนอกและกลิ่นของกาแฟที่ต้มไว้ก่อนออกจากบ้านก็กลายเป็นสัญญาณที่ให้รู้ว่าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในเช้าวันหยุดที่แคมป์ก็เป็นอีกโลกหนึ่งโดยสิ้นเชิงทุกอย่างเริ่มต้นอย่างช้าๆและสงบมากเสียงของธรรมชาติเป็นเพลงเช้าที่สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายเสียงนกร้องเสียงลมที่พัดเบาๆผ่านต้นไม้และเสียงของน้ำที่กระทบฝั่งกลิ่นหอมของชาและขนมปังปิ้งเพิ่มความรู้สึกของความสุขและการพักผ่อนการเริ่มต้นวันใหม่ที่นี่รู้สึกถึงความเป็นอิสระจากความเร่งรีบและความกดดันที่มักจะมีในชีวิตประจำวันเมื่อเราได้รับความสุขจากเช้าวันหยุดที่แคมป์เราสามารถนำความรู้สึกดีๆและพลังงานบวกนั้นกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานซึ่งเป็นวิธีที่ดีในการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวอย่างยั่งยืน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์และแชร์ออกไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูได้เพลิดเพลินไปด้วยกันด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยากติดตามผลงานรูปภาพบรรยากาศลานกลางเต็นท์ในที่ต่างๆหรือเข้าไปพูดคุยทักทายกันไปแชร์ประสบการณ์กันก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook C Camp ตลอดตามเรื่องได้นะครับขอบคุณครับ